เอาละครับเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศที่น่าสนใจนั้นคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นปรากฏว่ากองทัพของรัสเซียได้มีการออกแถลงการนะครับว่าพวกเขาสามารถเข้าควบคุมเมืองอัฟดิฟกาทางภาคตะวันออกของยูเครนโดยสมบูรณ์นะครับหลังจากที่ทางด้านยูเครนนั้นสั่งถอนทหารเพื่อที่จะรักษาชีวิตของทหารเอาไว้นะครับเหตุเนื่องจากว่าที่เมืองอัฟดิฟกานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาฝั่งของกองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยปิดล้อมเมืองนี้เนี่ยมายาวนานหลายเดือนแล้วนะครับแล้วพยายามที่จะรุกคืบอย่างต่อเนื่องสำหรับในส่วนของอัฟดิฟกานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คืออยู่ห่างจากพื้นที่เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจากในส่วนของโดเนตเนี่ยเพียงแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะโดเนตปัจจุบันนั้นเนี่ยใจกลางโดเนตเนี่ยก็ถูกทางด้านกองทัพรัสเซียเนี่ยควบคุมเอาไว้ได้และมีการดำเนินการเนี่ยครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซียตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมเนี่ยครับปี 2565 แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของอัฟดิฟกานั้นกองทัพยูเครนเนี่ยตั้งฐานที่มั่นเนี่ยเพื่อที่จะตั้งรับแต่ว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้นก็ถูกทางด้านรัสเซียเนี่ยรุกคืบเข้าไปในเมืองนี้อย่างต่อเนื่องนะครับและในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นกองทัพยูเครนก็ออกมายอมรับว่าพวกเขาไม่มีกระสุนปืนในการที่จะตอบโต้กองทัพรัสเซียเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียรุกจากหนักนะครับแล้วท้ายที่สุดนั้นฝั่งของทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่อย่างทางด้านโอเล็กซานเดอร์เซียสกี้นั้นเนี่ยครับก็ได้มีการสั่งถอนทหารออกจากพื้นที่เพื่อที่จะรักษาชีวิตของทหารเช่นเดียวกับทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้นะครับผู้นำของยูเครนนั้นได้พูดในงานประชุมความมั่นคงประจำปีที่เมืองมิวนิกเยอรมนีบอกว่าพวกเขาสามารถที่จะปกป้องประชาชนเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาลยูเครนนะครับและเพื่อป้องกันการถูกปิดล้อมดังนั้นกองทัพจึงตัดสินใจถอนทหารออกจากเมืองอัฟดิฟกาเพื่อไปสังกัดอยู่ในแนวรบอื่นๆในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็ออกมายกย่องนะครับทหารของพวกเขาที่สามารถรุกคืบได้ไปอีกระดับหนึ่งในขณะที่ทางด้านเอเดรียนวัตสันโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนั้นเนี่ยก็บอกว่าการถอยร่นกล้าสุดของยูเครนนั้นเป็นส่วนหนึ่งมาจากผลงานของที่สภาคองเกรสนั้นยังคงนิ่งดูดายนะครับไม่ผ่านงบประมาณเพื่อที่จะช่วยจัดสรรเรื่องของเครื่องกระสุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับกองทัพยูเครนเช่นเดียวกับทางด้านฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นก็บอกว่าเขาได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้นะครับและมีการออกแถลงการนะครับบอกว่าเขาเองนั้นมั่นใจว่ารัฐสภาหรือว่าสภาคองเกรสของสหรัฐนั้นจะมีการผ่านงบประมาณเพื่อช่วยเหลือยูเครนต่อไปและให้คำมั่นสัญญากับวลาดิเมียร์เซเลนกี้นะครับว่าพวกเขานั้นจะดำเนินการช่วยเหลือยูเครนแม้ว่ายูเครนนั้นจะต้องเสียพื้นที่ต่างๆเพิ่มก็ตามครับขณะที่ทางด้านของสวของสหรัฐอเมริกานะคะออกมาเตือนกรณีที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่าชาติอื่นๆเองต้องการที่จะยึดทรัพย์หรือว่านำทรัพย์ที่ถูกยึดจากของรัสเซียมาเพื่อที่จะเอานำมาใช้แล้วก็รวมไปถึงส่งมอบให้กับยูเครนทางด้านของเรนพอลค่ะวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกาแห่งพรรคริพับลิกันบอกว่าสิ่งสำคัญคือสหรัฐอเมริกาวันนี้เนี่ยต้องคิดถึงนโยบายต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของการยึดทรัพย์สินของรัสเซียอันนี้จะเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดสงครามทางเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าวุฒิสภาเนี่ยไปผ่านร่างกฎหมายในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจแล้วก็โอกาสให้กับชาวยูเครนขึ้นมาใหม่ขณะเดียวกันถ้ามันเป็นประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนั้นโอกาสที่มันจะดีขึ้นคงต้องใช้เวลาและก็เชื่อว่าถ้ามีการกระทำเช่นนั้นจริงๆเนี่ยรัสเซียอาจจะไม่มีการเจรจากับยูเครนอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังคงรักษาทรัพย์สินที่ยึดมาจากรัสเซียเอาไว้ได้ในขณะที่มีการพูดคุยการเจรจาต่อไปเนี่ยตรงนี้แหละจะเป็นเครื่องมือในการเจรจาระหว่างทางด้านของสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการยึดทั้งกองทุนของรัสเซียยึดทรัพย์สินของรัสเซียไปเนี่ยแนวโน้มความเชื่อมั่นต่อสกุลเงินดอลลาร์ทั่วโลกเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเขาเชื่อว่าประเทศอื่นๆอาจจะมีการย้ายทุนสำรองไปใช้สกุลเงินอื่นแทนสกุลเงินดอลลาร์แต่ว่าประเด็นคำเตือนของแรนด์พอลวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกับทางด้านของผู้นำของลิทัวเนียเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการเรียกร้องในการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกที่เยอรมนีแล้วก็เรียกร้องให้สหภาพยุโรปเนี่ยเร่งดำเนินการในการใช้ทรัพย์สินของรัสเซียที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการยึดมาแล้วก็นำไปช่วยเหลือให้กับยูเครนแล้วก็มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่านำทรัพย์สินที่ยึดจากรัสเซียมาอาจจะทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียนั้นมีการล่มสลายไปได้ค่ะครับคือเขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยที่พวกเขาออกมาตรการเนี่ย13 รอบในการเล่นงานรัสเซียเนี่ยมันไม่เป็นผลดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็ยึดทรัพย์สินซะเลยนะเพราะว่าก็บอกว่าทรัพย์สินเนี่ยจำนวนมากกว่า300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยควรที่จะนำมาใช้ประโยชน์นั่นคือฝั่งของผู้นำลิทัวเนียนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนะครับก็ไปประชุมเนี่ยด้านความมั่นคงที่มิวนิกที่เยอรมนีเช่นเดียวกันและปรากฏว่านอกรอบเนี่ยได้มีการไปพูดคุยกับดามิโตรกุเลบา
รัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนแล้วก็บอกนะฮะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายชาตินั้นเนี่ยพยายามที่จะกล่าวหาว่าจีนเนี่ยได้มีการจัดหาอาวุธหรือว่าส่งอาวุธให้กับรัสเซียหวังอี้บอกไม่มีเลยจีนเองนั้นเนี่ยเราไม่เคยขายอาวุธร้ายแรงใดๆแก่พื้นที่ความขัดแย้งไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามและจีนเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าเป็นกลางในความขัดแย้งกับทางด้านยูเครนแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามว่าไม่ประณามรัสเซียจีนและรัสเซียนั้นยกระดับความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและการติดต่อประสานงานทางการทูตแล้วก็บอกด้วยว่าไม่สำคัญว่าสถานการณ์โลกจะเปลี่ยนไปเช่นไรจีนก็หวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับยูเครนก็พัฒนาไปตามปกติเดินทางบนผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศในขณะที่ทางด้านดมิโตรคุเลบานั้นเนี่ยก็บอกเนี่ยครับว่าก็อยากขอบคุณนะครับในการที่จะดำเนินการอะไรต่างๆจะเดินหน้าเล่นบทบาทสร้างสรรค์ในการนำพาสงครามไปสู่การฟื้นฟูสันติภาพอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนั้นก็คือบอกว่าจีนก็จะไม่ละพยายามในการดำเนินการในการที่จะก่อให้เกิดสันติภาพนะไม่ว่าระหว่างทางด้านความขัดแย้งในภูมิภาคใดก็ตามคือจีนก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าพวกเขานั้นเนี่ยไม่ได้มีการส่งอาวุธร้ายแรงใดๆไม่ให้กับฝ่ายไหนก็ตามแล้วก็ยืนยันว่ายังมีมิตรภาพที่ดีกับยูเครนและก็พยายามเดินหน้าสร้างสันติภาพต่อไปครับนอกเหนือจากนี้นะคะการประชุมนอกรอบความมั่นคงมิวนิกนะคะก็ยังมีการพูดคุยพบปะหารือกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนก็คือหวังอี้และก็รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็คือแอนโทนีบลิงเคนบางช่วงบางตอนที่มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการเปิดเผยนะคะจากแถลงการโดยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเน้นย้ำแบบนี้นะคะว่าทางด้านของแอนโทนีบลิงเคนบอกว่าความสัมพันธ์ในการหารือต่างๆรวมไปถึงการสานต่อความคืบหน้าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนมีการพูดคุยกับผู้นำของจีนตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมายังคงเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าสหรัฐอเมริกายังคงให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพและก็ความมั่นคงทะเลจีนใต้รวมไปถึงช่องแคบของไต้หวันแต่ว่ายังมีความวิตกกังวลเรื่องของท่าทีของจีนในการสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนขณะเดียวกันเรื่องของการพูดคุยการหารือกันเนี่ยนะคะก็มีการเปิดเผยว่าทุกอย่างเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมารวมไปถึงเรื่องของจุดมุ่งหมายในการรักษาความสัมพันธ์แบบทวิภาคีแล้วก็มีการเรียกร้องเรื่องของการยุติมาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวคือจีนเนี่ยพยายามจะบอกสหรัฐอเมริกาว่าให้ยุติเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเจรจากันได้แล้วค่ะครับในขณะที่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าติดตามนั่นก็คือทางด้านอเล็กเซย์ นาวานีนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าคู่กัดกับของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแหละนะฮะคนนี้เนี่ยเขาต่อต้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมาโดยตลอดแล้วล่าสุดนั้นปรากฏว่ามีรายงานข่าวว่าอเล็กเซย์ นาวานีนั้นเนี่ยเสียชีวิตในคุกที่ถูกควบคุมตัวอยู่เนื่องจากว่าเขาถูกตัดสินโทษทั้งหมดเนี่ยนะครับถูกจำคุก11 ปีครึ่งด้วยกันแล้วก็ถูกย้ายเนี่ยครับจากเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงในกรุงมอสโกเนี่ยครับไปอยู่นอกเมืองนะครับเมื่อตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตพอเสียชีวิตเนี่ยครับก็หลายฝ่ายนั้นก็อยากทราบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรในขณะที่ครอบครัวนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อขอรับร่างของอเล็กเซย์ นาวานีเพื่อไปทำพิธีเนี่ยครับรวมถึงเนี่ยมีคนจำนวนหนึ่งนั้นก็ออกมาประท้วงแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยคีรายามิสโฆษกของนาวานีก็บอกว่าทนายความของนาวานีเชื่อว่านาวานีนั้นถูกฆาตกรรมโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ของทันตสถานของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยก็บอกว่านาวานีนั้นเนี่ยเสียชีวิตหลังจากรู้สึกไม่สบายแล้วก็เป็นลมหมดสติระหว่างการเดินออกกำลังกายในเรือนจำแต่ทนายความของนาวานีบอกว่าตอนที่ตัวเองนั้นไปพบกับอเล็กเซย์ นาวานีเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเขายังดูแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังพูดเล่นเนี่ยกับพวกเขาอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐในรัสเซียนั้นก็บอกว่าฝั่งของอเล็กเซย์ นาวานีร่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถูกพิสูจน์ก่อนนะว่าสาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นก็จะส่งให้กับครอบครัวในขณะที่มีคนจำนวนหนึ่งนั้นเนี่ยออกมาประท้วงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ออกมาประท้วงว่ามันจะต้องมีคนรับผิดชอบแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินล่าสุดนั้นก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ไปควบคุมตัวผู้ที่ออกมาก่อความวุ่นวายออกมาประท้วงเนี่ยหลายร้อยคนด้วยกันครับ